สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อการเรียนรู้และผู้ที่ต้องการศึกษาความเป็นมาและผลกระทบของพายุไต้ฝุ่นเคาเมกีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้รับชมทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆค่ะพายุไต้ฝุ่นเคาเมกีจุดเริ่มต้นและการก่อตัวย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นของการก่อตัวพายุไต้ฝุ่นเคาเมกีถูกตรวจพบครั้งแรกโดยนักอุตุนิยมวิทยาของศูนย์เตือนภัยใต้ฝุ่นร่วม Joint Typhoon Warning Center JTWC และกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น Japan Meteorological Agency JMA ในช่วงปลายเดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของพายุหมุนเขตร้อนที่สำคัญในช่วงแรกพายุได้ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆก่อนที่จะทวีกำลังขึ้นเป็นพายุโซนร้อนและรุนแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นอย่างรวดเร็วโดยได้รับพลังงานจากอุณหภูมิน้ำทะเลที่อุ่นจัดในมหาสมุทรการเคลื่อนตัวและผลกระทบแรกที่ฟิลิปปินส์หลังจากการก่อตัวพายุไต้ฝุ่นเคาเมกีได้เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกและพุ่งเข้าสู่ประเทศฟิลิปปินส์เป็นแห่งแรกเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 พายุไต้ฝุ่นเคาเมกีซึ่งขณะนั้นยังคงมีความรุนแรงและได้พัดถล่มหลายพื้นที่ของฟิลิปปินส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่เกาะทางตอนเหนือและภาคกลางเรื่องราวแห่งความรุนแรงการฟื้นตัวและจิตวิญญาณแห่งฟิลิปปินส์ลองจินตนาการถึงภาพจำลองของเหตุการณ์นั้นดูสิท้องฟ้าเหนือเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์มืดมิดด้วยเมฆสีเทาหนาทึบเมฆเหล่านั้นไม่เพียงแค่รวมตัวกันแต่กำลังเดือดปะทุราวกับว่าธรรมชาติกำลังระดมพลังทั้งหมดเข้าสู่จุดศูนย์กลางภาพจำลองของคลื่นยักษ์ที่ซัดกระหน่ำเข้าสู่ชายฝั่งอย่างบ้าคลั่งบ้านเรือนไม้ริมทะเลถูกพัดกระจุยกระจายต้นไม้ปาล์มโยกไหวรุนแรงจนแทบจะถอดรากถอนโคนสายฝนที่ตกลงมาไม่ใช่แค่ฝนธรรมดาแต่เป็นม่านน้ำที่บดบังทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกับเสียงลมที่หวีดหวิวราวกับเสียงกรีดร้องของธรรมชาติที่กำลังโกรธเกรี้ยวนี่คือภาพจำลองที่เราอาจจะนึกถึงเมื่อพูดถึงเหตุการณ์จริงของพายุที่นำพาความท้าทายครั้งใหญ่มาสู่ประเทศหมู่เกาะแห่งนี้พายุไต้ฝุ่นเคาเมกีซึ่งหมายถึงนกนางนวลในภาษาเกาหลีได้ก่อตัวขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือมันเริ่มต้นจากการเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนจะทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วและเคลื่อนตัวเข้าใกล้ฟิลิปปินส์เป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงในระดับที่สูงด้วยความเร็วลมและกำลังลมที่กระโชกรุนแรงเส้นทางของพายุได้พัดผ่านพื้นที่สำคัญของฟิลิปปินส์โดยเฉพาะจังหวัดต่างๆในเกาะลูซอนและได้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ในเวลาต่อมาพายุไต้ฝุ่นเคาเมกีพัดถล่มฟิลิปปินส์มันได้ทิ้งร่องรอยของความเสียหายอย่างกว้างขวางและรุนแรงไว้เบื้องหลังผลกระทบหลักๆได้แก่ 1. น้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ถนนหนทางถูกตัดขาด 2. ความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานแรงลมที่รุนแรงได้ทำลายบ้านเรือนเสาไฟฟ้าล้มทำให้เกิดไฟฟ้าดับในวงกว้างและระบบการสื่อสารหยุดชะงัก 3. ความเสียหายต่อภาคเกษตรกรรมฟิลิปปินส์เป็นประเทศเกษตรกรรมพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวได้รับความเสียหายอย่างหนักจากน้ำท่วมและลมพายุส่งผลกระทบต่อปากท้องของเกษตรกรและปริมาณอาหาร 4. ผู้บาดเจ็บและผู้พลัดถิ่นมีรายงานผู้บาดเจ็บจำนวนมากและประชาชนหลายหมื่นคนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยค่ะพายุไต้ฝุ่นเคาเมกีจะไม่ใช่พายุที่รุนแรงที่สุดที่เคยพัดถล่มฟิลิปปินส์แต่ผลกระทบของมันก็ยังสร้างความสูญเสียและความยากลำบากให้กับประชาชนจำนวนมากและแนวพายุหมุนเขตร้อนอย่างฟิลิปปินส์การเตรียมความพร้อมการวางแผนรับมือภัยพิบัติและการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดในการลดผลกระทบและความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแม้พายุจะผ่านไปแต่เรื่องราวของมันยังคงอยู่เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ
และในขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งความอดทนและจิตวิญญาณแห่งการช่วยเหลือกันและกันของชาวฟิลิปปินส์ในการเผชิญหน้าและฟื้นตัวจากความท้าทายเหล่านั้นเสมอมาท้ายที่สุดนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนหลังพายุพัดผ่านคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของชาวฟิลิปปินส์พวกเขาคือกลุ่มคนที่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความมีน้ำใจต่อกันอย่างน่าทึ่งแม้จะต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียครั้งใหญ่แต่จิตวิญญาณแห่งไบนิฮันคือการรวมพลังช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ส่องสว่างออกมาอย่างชัดเจนเราขอส่งกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคนและขอแสดงความชื่นชมต่อพลังใจที่ไม่ยอมแพ้ของชาวฟิลิปปินส์ที่ลุกขึ้นยืนและร่วมกันสร้างประเทศให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งการฟื้นฟูอาจต้องใช้เวลาแต่ด้วยความสามัคคีและความหวังที่มีเชื่อได้ว่าพวกเขาจะก้าวผ่านทุกความท้าทายไปได้เสมอค่ะ